วัสดีค่ะใครยังไม่รู้วิธีการพับผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวยังไงก็ต้องดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะปกติเราก็พับแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าแบบนี้มันหลุดออกง่ายมากเลยเดี๋ยววันนี้เราก็มีวิธีพับผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวยังไงให้มันสวยแล้วก็ไม่หลุดออกง่ายๆนะคะก่อนอื่นก็กดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะดูให้จบวิดีโอนะคะแค่นี้เราก็ได้ผ้าเช็ดตัวพับแบบง่ายๆแล้วก็ไม่หลุดออกแล้วนะคะ